สวัสดีครับผมไมเนอร์ฟุกครับผมซึ่งวันนี้นะครับเป็นวันที่1 เดือน 7นะครับแล้ววันนี้นะครับเราไปที่กาญจนบุรีซึ่งวันนี้ผมตื่นมาตอน6 โมงเช้าแต่ว่าตอนนี้เวลา7:42นะครับเราเดินทางไปกาญจนบุรีเพื่อไปทำบุญนะครับเมื่อตอนเช้าผมไม่มีเวลามาถ่ายนะเพราะว่าผมต้องอาบน้ำเตรียมตัวอะไรต่างๆเพื่อจะไปกาญจนบุรีก็เลยไม่ได้ถ่ายตอนเช้านะซึ่งนะผมก็เลยพ่อแม่ผมแล้วก็พี่อะไรต่างๆก็มาจอดแวะปั๊มนะครับผมก็เลยมีโอกาสมาถ่ายก็วันนี้นะครับเราจะไปไหนเรายังไม่รู้นะครับแบบไปเที่ยวไหนหรือว่าอะไรต่างๆก็ยังไม่แน่ใจหรืออาจไม่ได้ไปเที่ยวก็เดี๋ยวรอดูนะครับโอเคก็ถ้าเกิดคุณชอบคลิปร็อกของ EP นี้ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับโอเคไปกันเลยถึงแล้วครับผมไม่รู้ว่าที่นี่ที่ไหนแต่ที่รู้ว่าถึงที่ทำบุญแล้วนะครับดูอากาศด้านหลังรู้สึกว่าวันนี้ไม่ค่อยร้อนนะแดดไม่ค่อยมีแต่ว่าวันนี้เมฆเยอะที่นี่ไม่เคยมาเลยโหน้องหมาเต็มเลยน้องหมา2 ตัวที่ไหนนะก็ตอนนี้ครับเรารอทำบุญนะครับซึ่งที่นี่ครับไม่ใช่วัดนะครับแต่เป็นสำนักครับซึ่งตอนนี้เรามาทำบุญที่นี่นะครับทำบุญให้พ่อของแม่ของผมนะครับก็นะครับที่นี่นะครับเงียบสงบดีนะครับคือแบบไม่ได้วุ่นวายนะครับดูเนี่ยผมลองเงียบไปดูเห็นป่ะก็ที่นี่เงียบมากเลยนะครับเนี่ยที่นี่นะครับเขาจะสร้างวัดนะครับแต่เขาก็ยังสร้างไม่เสร็จนะครับก็บริจาคได้ไม่ได้ออกคลิปมานานตั้งแต่คลิป RVจำกันได้เปล่าหันมามองหน่อยดิมาเราไปบินโดรนกันดีกว่าน้ำลดเลยนะเดี๋ยวเอาละอันนี้เราก็เป็นลูกๆพลังเอวะเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวัสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนาลโสยะถามณิโชติลโสยะถาสัพพิติโยวิวะตอนนี้นะครับเราถึงที่ท่าเรานะครับเป็นแม่น้ำนะครับที่คล้ายๆทะเลโอเคนะครับเมื่อกี้เราเล่นน้ำไปสักพักหนึ่งครับเล่นไปหลายรอบไปด้วยแต่ว่าเดี๋ยวพี่ไม่เล่นเดี๋ยวเราจะให้พี่ไปซื้อชุดนะครับเพราะว่าเกงขาดดูเขามากันเป็นคู่รักดูผมดิมาคนเดียว What the เอาตามจริงนะ ที่นะผมชอบกว่าที่ทะเลนะเพราะว่ามันไม่กังวลเหมือนทะเลครับเพราะว่าทะเลมันแบบมันดูแบบวังเวงนะแต่ว่าที่นี่ทั้งแบบ
ไม่ค่อยร้อนนะน้ำเย็นมากแต่ว่าทะเลที่แบบพอลงไปปุ๊บโคตรร้อนแต่ที่นี่น้ำเย็นนะครับแนะนำเลยนะเดี๋ยวจะขึ้นชื่อไว้ครับว่าที่นี่ชื่ออะไรตอนนี้นะครับเขาได้พี่ผมได้เดินลงไปด้านครับซึ่งไม่รอพวกผมเลยนี่ครับทะเลด้านหลังก็เป็นแบบนี้เลย Let it come, ooh, let it come, ooh, yeah. Started burn a chapter from the day it done, yeah. We can make it out of what some more go done, yeah. Let it come, ooh, let it come, ooh, yeah. Started burn a chapter from the day it done, yeah. We can make it out of what some more go done, yeah. โอเคนะครับเมื่อกี้นะครับเราไปเล่นน้ำไปทำอะไรไปบินโดรนอะไรต่างๆเสร็จเรียบร้อยนะครับซึ่งเดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านแล้วนะครับโอเคก็ถ้าผมชอบคลิปบล็อกนี้นะครับก็มีมุมโดรนมาให้ทุกคนดูนะหลังจากที่ผมไม่ได้บินโดรนมานานเนาะฝากกดไลค์นะครับแล้วก็กดติดตามกดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะบ๊ายบาย 901 Shelby Drive